โดนขวิดหรือไงพกมาเนี่ยพกนี่ไหมไม่ใช่เมืองอีบูฮันแพะห่วงเจ้าของเฮ้ยตัวเล็กเฮ้ยหมาขี้ขาดไปแล้วหมาไม่ยอมทำงานหมาขี้เกียจต้องเอาลงแชทซะแล้วเอาไปแชร์ว่ามันเป็นหมาขี้เกียจตัวเล็กวัดจะปีนเหรอลูกไม่ได้แม่จะถ่ายคลิปหรอกไอ้นี่ก็อีกตัวโอ้ยมันกินไม่ได้ไอ้นี่ก็อีกตัวเล็กทั้งนั้นคันเหรอลูกคันต้องเอาหนามออกไหมเนี่ยกูต้ยอีบูโดนแพะน้อยขวิดอีบูมันโดนแพะน้อยขวิดเนี่ยแพะน้อยมันห้าวไอ้โจ๊กของปู่เนี่ยอันนี้เงินไอ้เงินไว้ห่วงเนื้อห่วงตัวอ๋อมันไม่เห็นได้กินอะไรเลยอีบูโดนหมาขวิดยังร้องเนี่ยหมาขี้ขาดไอหมาขี้ขาดไอหมาขี้เกียจวายวายมันไม่ได้กินเลยเนี่ยไอตัวเอาเนี้ยอะไรมาให้มันกินมั่งที่ไอพวกเนี้ยมันอ้อน